ปีแรกที่ผมไปทำเนี่ยพระอาทิตย์ทรงกรดวันแรกเนี่ยคุณเล็กลูกขุนพันธ์เป็นเจ้าพิธีผมเป็นประธานฝ่ายคารวะท่านทรงกรดพระอาทิตย์พระจันทร์ทรงกรดพร้อมกันสวยมากวันที่2ทรงกรดตั้งแต่9 โมงเช้ายันเที่ยงแล้วทุกครั้งหลังจากนั้นที่เราไปทำพิธีท่านทรงกรดทุกครั้งพอคนไปกราบบูชาท่านแล้วไปขอก็มักจะได้ทำให้เกิดเรียกว่ายุคบูมขององค์พ่อจตุคามทุกวัดแม้แต่เชียงใหม่เชียงรายอีสานก็สร้างองค์พ่อกันหมดเรื่องมวลสารเนี่ยอยากจะบอกเลยว่ารุ่นเนี้ยพลาดไม่ได้จริงๆที่สำคัญเลยคือพระเกจิทั้งหมด77จังหวัดลบทุกภาคทุกจังหวัดคุณผู้ชมครับผมอยู่กับท่านธีรพล นพลำพานะครับแล้วก็มาดามเดียครับสวัสดีทั้งสองท่าน สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ วันนี้มีเรื่องคุยเยอะมากมายทั้งสองท่านเลยท่านธีรพลต้องถามก่อนว่าไปรู้จักกับมาดามเดียกันได้ยังไงนะครับทำไมถึงทำโปรเจกต์จะใช้คำว่าโปรเจกต์นี้ก็ได้เนาะในการสร้างวัตถุมงคลเพื่อถวายให้กับหลวงพ่อประสูติวัดในเต่าครับคุณเดียเนี่ยแกเป็นคนดัง ก่อนรู้จักแกเนี่ยก็ได้ยินชื่อมาแล้วว่ามีคนชื่อนี้เข้ามาสะสมพระเราก็ตกใจนะสุดท้ายก็ได้มาเจอกันนะครับเราไปเจอกันที่เชียงรายเนาะไปงานพิธีพุทธาภิเษกพระเดียเข้าไปด้วยก็เลยรู้จักกันคุยกันก็ถูกอัธยาศัยจากนั้นมาก็มีการติดต่อกันเรื่อยมาอันนี้คือว่าทำไมถึงรู้จักกันหลังจากนั้นเนี่ยมันก็ไปมาหาสู่นะแล้วเราก็ถูกอัธยาศัยเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ตั้งใจไว้แล้วว่าเราจะไม่ทำเรื่องพุทธพาณิชย์คือเช่นสร้างพระขายสะสมพระอย่างเดียวโดยไม่คิดว่าเราจะสร้างพระเพื่อขายเดียเขาก็ไปสร้างพระรุ่นอุดมทรัพย์ให้พระอาจารย์ต้อมโดยใช้มวลสารแบบมหาศาลลงทุนเยอะมากแล้วก็ถวายพระอาจารย์ต้อมถวายวัดไป50 ล้านข่าวนั้นก็ดังไปหมดทำให้เราก็รู้สึกชื่นชมว่าเด็กคนนี้เป็นคนที่ทำอะไรทำจริงทำแบบเอาคุณภาพแล้วก็ทุนเทินก็ไม่คิดถวายพระหมดคือเขาเป็นคนงกบุญพูดง่ายๆ พูดแบบตรงๆเลยเขางกบุญเขาเป็นคนไม่ต้องการเงินเขาหาเงินได้แต่เขาอยากได้บุญได้ทานมากกว่าเราก็เลยตกลงนะครับตกลงเพราะ1เรามั่นใจว่าเขาประณีต2จิตใจวัตถุประสงค์ในการทำเนี่ยมันบริสุทธิ์ไม่ได้เอาเงินเข้ากระเป๋าเพราะฉะนั้นเราก็รับเลยอย่างที่พี่โป๋เขาได้บอกแล้วว่าเจอกันหลังจากนั้นเนี่ยมีเรื่องบังเอิญอีกพี่โป๋เนี่ยเขาก็นับถือองค์พ่อจตุคามซึ่งเดียก็นับถือมากๆท่านนักข้ามบอร์ดอยู่ในวงการพระเครื่องอยู่แล้วทุกคนไม่มีใครไม่รู้จักพี่โป๋เวลาเขาไหว้องค์พ่อหรืออะไรเนี่ยจะมีปรากฏการณ์ตลอดก็คือเซียนพระหลายท่านเนี่ยเวลาไปปลุกเสกก็จะเชิญพี่โป๋ไปทำถ้าถามถึงท่านธีรพล นพลำพานั้นในประเทศไทยเนี่ยถ้ามีของที่ถึงอันดับและเป็นอยู่ในแนวหน้าของผู้ที่สะสมพระที่ท่านสะสมไว้นั้นเท่าที่รู้นะฮะเป็นพระระดับท็อประดับสุดยอดของประเทศแต่หลายองค์โดยเฉพาะพระหลักใหญ่ๆนะพวกพระชุดเบญจภคีพวกอะไรเงี้ยนะครับเรียกว่าของท่านเนี่ยเราก็จะเห็นแต่ในตำนานท่านเนี่ยเป็นคนที่ศรัทธาองค์พ่อมากเพราะฉะนั้นถ้าทำรูปแบบที่เกี่ยวองค์พ่อผมว่าท่านเต็มร้อยจำนวนมวลสารเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยเขาเล่นพระเนี่ยเขาก็เป็นพ่อพระของวงการพระเครื่องนะนักนิยมสะสมพระเครื่องทั่วประเทศเนี่ยให้ความรักเคารพเขามากทั้งนั้นที่เขาไม่ใช่พ่อค้าพระไม่ใช่อะไรแต่เขาเป็นมือซื้อและเป็นคนที่มีความเมตตากับน้องๆชาววงการพระเครื่องไม่ว่าจะมีการทำอะไรสร้างอะไรเป็นไปในทางของการกุศลหรืออะไรที่มันเป็นประโยชน์ต่อสาธารณชนเนี่ยก่อนที่องค์พ่อจะดังเนี่ยผมเคยไปกราบศาลหลักเมืองพอรถจอดก้าวแรกที่เข้าไปในอาณาจักรอาณาเขตท่านเนี่ยขนลุกทั้งตัวการขนลุกนั้นมันไม่แปลกหรอกเราไปในที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเราจะสัมผัสได้โอ้ยขนเราลุกแต่ที่เนี่ยแปลกไปกราบท่านแล้วเนี่ยออกมาจากตรงนั้นแล้วไปทานข้าวกลางวันแล้วอีก2 ชั่วโมงคนก็ยังลุกอยู่ผมนึกในใจนะพูดกับตัวเองว่าเราเนี่ยน่าจะต้องเคยเป็นบริวารท่านอาจจะต้องเป็นทหารเก่าท่านอาจจะเป็นคนใกล้ชิดที่รับใช้ท่านนี่เป็นความเชื่อของผมนะไม่ต้องเชื่อตามผมเชื่อโดยบริสุทธิ์ใจว่าสิ่งนี้น่าจะเป็นความผูกพันมาแต่ก่อนผมน่าจะเคยอยู่นครผมน่าจะเคยอยู่ที่นี่หลังจากนั้นมาก็เก็บสะสมวัตถุมงคลของท่านทุกอย่างซื้อหมดปัจจุบันผมเก็บพระบูชาท่านอย่างน้อยก็ต้อง 4-50 องค์นะรุ่น1รุ่น2พอคนไปกราบบูชาท่านแล้วไปขอก็มักจะได้ทำให้เกิดเรียกว่ายุคบูมขององค์พ่อจตุคามทุกวัดแม้แต่เชียงใหม่เชียงรายอีสานก็สร้างองค์พ่อกันหมดสร้างกันเป็นหมื่นรุ่นเอางี้ดีกว่าแล้วก็มีวันหนึ่งผมก็พูดกับลูกน้องที่อยู่นครว่าทำไมคนนครเนี่ยปล่อยให้องค์พ่อเนี่ยซึ่งศักดิ์สิทธิ์มากๆเนี่ยทรุดโทรมลงมาขนาดนี้ศาลก็ไม่ได้รับการดูแลเหมือนไม่มีอะไรเลยผมก็เลยดำริว่าถ้างั้นเอางี้ดีกว่ามันมีงานสมโภชองค์พ่อเนี่ยเราทำให้ยิ่งใหญ่ผมก็เลยทำเริ่มปรารถนาตัวท่านมานะฮะ
เรามี 2 พิธีก็คือไหว้ครูกับสมโภช ครับ สมโภชเนี่ย4 คืน เราเริ่มด้วยการเอามหรสพมีทั้งดนตรีปีแรกเราเอาแอดคาราบาวมีวงทุกวงเลยนะมาแสดงให้ดูฟรีโดยเราเป็นสปอนเซอร์ผมก็ไม่ได้บอกบุญใครก็ใช้เงินปีหนึ่งหลายตังค์ทำมาตอนนี้ก็น่าจะ10 กว่าปีแล้วแต่แล้วคนก็ตามมาไปด้วยกันจนเป็นงานประจำปีไปแล้ว ครับ แล้วที่สำคัญคือท่านเนี่ยบันดาลปีแรกที่ผมไปทำเนี่ยพระอาทิตย์ทรงกรดวันแรกเนี่ยคุณเล็กลูกขุนพันธ์เป็นเจ้าพิธี ผมเป็นประธานฝ่ายคารวะท่านทรงกรดพระอาทิตย์พระจันทร์ทรงกรดพร้อมกันสวยมาก วันที่2ทรงกรดตั้งแต่9 โมงเช้ายันเที่ยง แล้วทุกครั้งหลังจากนั้นที่เราไปทำพิธี ท่านทรงกรดทุกครั้ง เพราะฉะนั้นผมว่าบังเอิญไม่ได้บังเอิญไม่ได้มันเลยทำให้เราเกิดมีความศรัทธากับท่าน คือได้มีโอกาสกราบพระอาจารย์ประสูตินะคะแล้วท่านก็บอกว่าอยากให้ช่วยถวายงาน เพราะว่ามีโรงพยาบาลของวัดเองที่สร้างให้ชุมชนนะยังไม่เสร็จตอนนี้คือสร้างแล้วนะคะแต่หยุดการสร้างไปเพราะว่าไม่มีปัจจัย ครับ ค่ะทีนี้ก็เลยคุยกับหลวงพ่อดูว่าพอจะถวายเดี๋ยวจะสร้างแล้วก็แต่ยังไม่ได้คอมมิตว่าจะเท่าไหร่ก็คือเราก็จะทำเหมือนรุ่นอุดมทรัพย์อะค่ะว่าเราจะหักแต่ค่าปั๊มเหรียญที่เหลือเรากำไรเราถวายวัดหมดเลย ครับ ก็คือเราคิดว่าเราเราทำอันเนี้ยเราทำดีด้วยแล้วก็ช่วยเหลือสังคมด้วย ซึ่งเป็นวัตถุประสงค์ที่เราอยากทำอยู่แล้วอะค่ะสร้างโรงพยาบาล พอได้วัตถุประสงค์แล้ว ค่ะ มาปรึกษา ใช่ค่ะ เป็นยังไงครับ เพราะว่าท่านเป็นคนมีชื่อเสียงแล้วก็ข้ามบทอยู่ในวงการพระ แล้วก็เรื่องความศรัทธาองค์พ่อเนี่ยใจตรงกัน ครับ คือมีความคิดเห็นเหมือนกันเป็นลูกพ่อเหมือนกัน ฮะ ใช่ค่ะ คือเหตุการณ์คือวันหนึ่งอ่ะเดียเขาก็มาหาบอกว่าเฮียหนูอยากทำพระอาจารย์ประสูติไปพันกับองค์พ่อด้วย ครับ นะฮะเพราะว่าอาจารย์ประสูติเนี่ยท่านปัจจุบันเนี่ยต้องถือว่าท่านเป็นพระที่ขมังเวทที่สุดทางภาคใต้นะฮะแล้วก็ได้รับนิมนต์ไปพุทธาภิเษกทั่วประเทศมา ใช่ ตลอด คราวนี้งานเป็นงานของท่านเอง แล้วก็ท่านบอกบุญมา ผมก็เลยมามองพิจารณาว่าพอเดียมาชวนเนี่ยหนึ่งเชื่อถือเขาก่อนว่าเขาเป็นคนที่มีจิตบริสุทธิ์แล้วทำงานเนี่ยเพื่อศาสนาจริง ๆ เพื่อบุญเพื่อทาน อันที่สองไปพันกับองค์พ่อซึ่งเราศรัทธาอยู่แล้ว พร้อมจะรับใช้ อันที่สามพระอาจารย์ประสูติเป็นพระที่เก่งมาก ครับ นะครับแล้วอันนี้เป็นงานของท่านเอง4วัตถุประสงค์เนี่ยเข้าวัดแล้วก็ให้กับโรงพยาบาลในชุมชน ซึ่งอยู่ห่างไกลจากเขตโรงพยาบาลใหญ่เพราะว่าเจ็บป่วยเนี่ยตามบ้านนอกเนี่ยมันไปไม่ทันหรอกโรงพยาบาลใหญ่เนี่ยมันจะตายซะก่อน ครับ อาจารย์ประสูติท่านอยากได้โรงพยาบาลขนาดเล็ก ครับ ๆ เพื่อจะรับรองไว้ก่อนนะฮะวัตถุประสงค์ก็เลยดี แล้วก็มวลสารเดียทำอะไรเนี่ยเขาเป็นคนพิสดารต้องใช้คำว่าพิสดารเขาไม่เหมือนคนอื่นเขาจะทุ่มเทเขาจะบ้าเขาต้องใช้คำว่าบ้านะคนเนี้ยบ้าคือบ้าจริง ๆเขาจะลงแรงลงทุนเท่าไหร่ไม่ว่า ขอให้ได้ของดี เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมาชวนปั๊บเนี่ยก็คิดไม่ยากก็ตกลงทันที แล้วก็เดียก็มีรูปแบบอะไรเข้ามาเนี่ยนะครับสวยงาม ครับ ก็เลยอยากจะฝากผู้ฟังผู้ชมไปด้วยว่า ใครได้บูชาพระรุ่นนี้ไปเนี่ยมันได้ทั้งพุทธคุณได้ทั้งบุญได้ทั้งทาน แล้วก็เงินที่ได้ไปเนี่ยไม่ได้เข้ากระเป๋าเราเลย มีแต่ควักออกไปให้หมด ค่ะ แล้วท่านได้บุญได้ทานจริง ๆ ได้พุทธคุณด้วย ครับ ได้ร่วมบุญ นะครับ กัน ถือว่าโชคดีได้ร่วมบุญกัน จริงๆมันสำคัญใกล้เคียงหมดอันแรกเลยผมว่าต้องเอาวัตถุประสงค์ก่อน วัตถุประสงค์ ถ้าจะทำเพื่อจะเอาเงินเข้ามาเนี่ยทำยังไงมันก็อาจจะไม่ได้ดีเท่าที่ควร แต่เพียงแต่ว่าถ้าเราทำเพื่อจะได้บุญได้ทานเนี่ยมันน่าจะดีที่สุดก่อน ครับ อันที่สองผมให้กับความศักดิ์สิทธิ์ของพระผู้ทำพิธี ไม่ใช่พิธีการนะแต่พระที่มีพลังจิต แต่อันเนี้ยนอกจากพระอาจารย์ประสูติแล้วยังมีองค์พ่อ ครับ ซึ่งถือว่าใช้พลังจิตของท่านมาร่วมในนี้ด้วย ครับ นะสองอย่างเนี่ยสำคัญที่สุด ส่วนพิธีกรรมก็เป็นเรื่องตามมา เดียเขาก็ละเอียดนะครับ ฮะ เราทำตั้ง4 4 วาระ สี่วาระ 4 ใช่ไหม 4 เดียววาระ ใช่ค่ะ แรกคือที่วัดพระธาตุ ค่ะใช่ค่ะ วัดพระธาตุต้องถือว่าเป็นหลักชัยของพุทธศาสนาโบราณก่อนเลย เข้ามาในแหลมทองเราเนี่ยก่อนจะไปสุโขทัยก่อนจะไปต้องพระธาตุนี้ก่อนเลย ค่ะ นั้นวัดพระธาตุเสร็จเนี่ยก็จะไปพลีที่ทะเล เพราะว่าองค์พ่อเนี่ยจะไปพันกันตรงนั้นด้วยเพราะเป็นเจ้าแห่งทะเลใต้ ครับ วันพันกันหมด อันที่3ก็ไปวัดในเตา เพื่อเคี่ยวน้ำมัน เพื่อเคี่ยวน้ำมันเสือซึ่งเป็นวัดของพระอาจารย์ประสูตินะฮะ ตามตำราโบราณ สุดท้ายก็มาจบที่ศาลหลักเมืองนคร ซึ่งเป็นถิ่นสถิตขององค์พ่อจตุคาม มันก็จะเพิ่มความศักดิ์สิทธิ์ครบวงจร นี่ค่ะ อันี้แบบจำลองนะ ใช่อันนี้อันที่เห็นใหญ่ๆนี้ไม่ใช่นะคะ ครับ จะเป็น จะไซส์เล็ก แบบเอามาให้ดูใช่ค่ะ จะเป็นไซส์เล็กประมาณ อ่า นี้ ไซส์ ค่ะ จริงเขาจะ ใช่ เป็นไซส์นี้ ใช่ค่ะ ณผู้ชมครับ อันนี้คือรูปแบบตัวอย่าง ใช่ค่ะ เป็นการขึ้นม็อกอัพโชว์ ใช่ค่ะ นะครับ พระอาจารย์ประสูติเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นพระเกจิ
ที่ได้ปลุกเสกองค์พ่อสมัยแรก ๆเลย ครับ แล้วเรื่องถ้าเป็นงานขององค์พ่อเนี่ยท่านจะต้องเป็นประธานที่เป็นฝ่ายสงฆ์ คือถ้าสังเกตนะกูบอยดูนะครับ วัตถุมงคลขององค์พ่อทุกอันเนี่ยจะมีพระราหูอยู่ด้วยทุกค ใช่ รั้ง เป็น แล้วถ้าเราสังเกตเนี่ย บริวาร พระราหูเนี่ยคือธาตุลม ครับ องค์พ่อเนี่ยท่านจะมีอิทธิพลต่อการดลบันดาลดินฟ้าอากาศทุกครั้งที่ทำพิธีมาเนี่ย 90% นะท่านทรงกรดทุกครั้ง จริงๆ ครั้งนี้ต้องกราบขอบพระคุณพี่โป่งมากๆเลยค่ะ เพราะว่าใช่ค่ะเมตตามากๆ แล้วใช่ค่ะเพราะว่าพี่โป่งเนี่ยเขาอุเรื่ององค์พ่อเลย จริง ๆ มันเหมือนคนเราเนี่ยอยู่ดีมาเจอกันเนี่ยมันไม่บังเอิญหรอกมันต้องทำบุญกันมาพอสมควร ครับ แล้วเจอเขาเนี่ยถูกใจคนเราเนี่ยผมเนี่ยมีพรสวรรค์อย่างผมเป็นคนดูคนไม่ค่อยพลาดเขาเป็นคนที่ทำอะไรทำจริง แล้วพอมาทำวัตถุมงคลรุ่นนี้เนี่ยก็เลยอยากจะบอกผู้ชมไปด้วยว่าถ้าได้จองหรือได้ซื้อพระรุ่นนี้ไปเนี่ยไม่ได้แค่วัตถุมงคลอย่างเดียว คุณยังได้ทาน แล้วได้วัตถุมงคลที่มีมวลสารแท้ๆแล้วมีคุณภาพ ครับ แล้วก็ร่วมบุญร่วมทานด้วยกันนะครับ ก็มีความภูมิใจที่ได้ไปส่วนร่วมในงานนี้ โอ้โห สุดยอด และตอนนี้ครับคุณผู้ชม ผมและมาดามเดียพร้อมกับทีมงานก็ได้เดินทางมาที่วัดในเตาจังหวัดตรังแล้ว เพื่อที่จะนำตัวอย่างรูปแบบเหรียญมาให้พระอาจารย์ประสูติท่านได้ตรวจสอบกันครับ สิ่งที่มาพี่เดียมาวันนี้ก็คืออยากจะมาขอความเมตตาจากพ่อ ใช่ นำรูปแบบเหรียญที่ออกแบบไปเรียบร้อย มา แล้ เรี วย บร้อยแล้วคือ ทั้งหมด จริๆ ทำมากี่พิมพ์ครับ ทำมาทั้งหมด 4 พิมพ์ ครับ ค่ะ ประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับพี่เดีย มีพิมพ์จตุคามพังพการ ครับ แล้วก็มีพิมพ์องค์พ่อเสมาของหลวงพ่อประสูติแล้วก็อีกพิมพ์หนึ่งเป็นเสือนอนกิน ซึ่งพิมพ์เนี้ยได้รับความนิยม ฮะ เป็นพิมพ์ของหลวงพ่ออยู่แล้ว พี่เดียผมถามนิดนึงทำทั้งหมด 4 พิมพ์ ก็คือจะเป็น1เสมาเลยที่เห็นเด่นๆเลย ใครเป็นคนดำริอันนี้อยากรู้ส่วนตัว ใครเป็นคนดำริพระราหูฮะ เดียกับพี่ช่างเป็นคนออกแบบกัน เพราะว่าอย่างหนึ่งเลยคือเดียส่วนตัวเดียนับถือองค์พ่อมากๆ ครับ องค์พ่อจตุคามรามเทพอะค่ะนับถือท่านมากเลย ครับ เพราะว่าเจอกับตัวเอง ครับ ประสบการณ์ที่ตัวเองได้เจอเนี่ยเราขอเนี่ยไม่เคยมีอะไรที่พ่อไม่ให้ แต่ถ้าพ่อไม่ให้อันนั้นคือความจำเป็นที่เราอาจจะได้เราไม่ดีจริง ครับ 100%เนี่ย85%เดียขอได้หมดเลย และเหรียญเสมาด้านหลังจะเป็นรูปอะไรครับพี่เดีย อ๋ ค อ รับ เหรียญเสมาด้านหลังจะเป็นรูปเสือนอนกินค่ะ โอ้โห ใช่แล้วก็จะมีเป็นเสือนอนกินที่เป็นพิมพ์หนึ่งด้วย เป็นเอกลักษณ์ประจำ ใช่เป็นเอกลักษณ์ เป็นเอกลักษณ์ปิดตาพาปการแล้วครับพี่เดีย ปิดตาพัมพการกับ ครับ อันที่เป็นองค์พ่อเนี่ยเรา ครับ เราจะคงความคลาสสิกของเดิมๆไว้แต่ อ่า จะเปลี่ยนแค่นิดหน่อยที่ เพราะว่าของเดิมเนี่ยพอใครเห็นก็จะรู้เลยว่าอันนี้คือองค์พ่อ ครับ ใช่ค่ะ ผมแอบเช็คมาเขาบอกว่าแลไอเทมของพี่เดียเนี่ยบางเหรียญนะครับจะมีอุดมวลสารด้วย ใช่ค่ะ อันนี้คือ เหมือนเดิมเลยอุดมวลสารข้างหลัง คือต้องบอกว่าพี่เดียเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นเจ้าแรกๆเลยนะ ที่ทำการอุดมวลสารด้วย ค่ะ เบญจภาคีต่าง ใช่ค่ะ ๆ นั่นคือมวลสาร ใช่ค่ะ นะครับ อย่างน้อยแบ่งปันให้ทุกๆ คนได้มีโอกาสครอบครองพระที่หลักละหลายล้านอย่างเงี้ยค่ะ เอามาแบ่งกันทุกคน ทีนี้เรารู้แล้วมีทั้งหมด 4 พิมพ์ ค่ะ มีทั้งหมดกี่เนื้อพี่ มีรังลุ้นกับรายการจองค่ะ อ่า เดี๋ยวอันเนี้ยเดี๋ยวต้องรอสรุปรายการอีกทีหนึ่งเพราะว่าเราจะไม่ได้มีแค่4พิมพ์นี้เลย เรายังจะมีเป็นเลทที่ให้ใส่แล้วแบบ เอาละเผยไตอีกแล้ว เป็น มีเลท ข้อมือเลทข้อมือ ฮะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อาจจะมีเป็นเมื่อกี้ที่พ่อ บูชา ใช่ เสือนอนกิน เสือนอนกินเอาไว้ตั้งฮวงจุ้ยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพ่อเนี่ยจะดังกับคนจีนมาก ใช่ ๆส่วนพ่อจตุคามเนี่ยคนจีนทั้งฮ่องกงทั้งสิงคโปร์เนี่ยจะรู้จัก ครับ เยอะมากเลยแล้วก็ศรัทธามาก ณวันนี้ผมอยากรู้ว่าที่เคยคุยกับมาดามเดียไว้ ตั้งใจว่าจะสร้างโรงพยาบาลเงินทั้งหมดจำนวนประมาณเท่าไหร่ครับพ่อ ประมาณไม่ได้อยู่ที่ ครับ ลูกเขาได้รับรายได้จากส่วนนี้เท่าไหร่ จะแบ่ง ใช่ ให้วัดเท่าไหร่ เงินทุกบาททุกสตางค์นะที่ได้พี่เดียถวายหมดเลย ถวายหมดเลย เพราะฉะนั้นการถวายหมดเลยเนี่ยชี้แจงหมดทุกบาททุก ใช่ สตางค์ ค่ะใช่ คาดว่าน่าจะประมาณ 5 ล้านถึงไหม คือหลวงพ่อบอกว่าคร่าวๆประมาณ 10 แต่อยากได้มากกว่า เดี๋ยวนะ ผมแค่ 5 ล้านนี่คือพ่อบอกว่าหลักๆ พี่เดียบอกว่าต้องถึง 10 ใช่ แต่พ่อบอกว่าถ้ามันมีโอกาสได้มากกว่าพี่เดียก็บอกก็ให้ไปหมดเลย ใช่ค่ะ
มวลสารล่ะครับพี่เดีย สุดกว่ารุ่น มวล อุด มว ทรั ล พย์ สารไม่น่าเป็นห่วงตรงนี้ ถ้าเป็นมาดามเดียไม่เคยห่วงเลย ก็เป็นลูกมาดามเดียเนี่ยเขามีประสบการณ์ ใช่ ฮะ ในการจัดสร้างวัตถุมงคลมาหลายรุ่น คุณผู้ชมผมบอกเลย หาชิ้น พี่เดียเป็นคนที่ชอบเก็บ หลายร้อยหลาย สะ พัน สมมวลสารเยอะมาก ใช่ นี่ต้องบอกพูดแล้วขนลุกพี่เดียเป็นคนที่พาให้ผมมาเปิดโลกเขาทางธรรมครั้งหนึ่งผมเคยไปถ่ายที่วัดแห่งหนึ่งที่ทางภาคอีสาน แล้วผมแอบไปเห็นมวลสารที่พี่เดียเขานำมาใช้เป็นมวลสารในการพลีเกือบ200 ล้าน ครับ และวันนี้พี่เดียบอกว่า จะสุดกว่า จริงอย่างที่พระอาจารย์ประสูติท่านพูดเลยครับ เรื่องมวลสารของมาดามเดียจากที่ผมได้ไปสัมผัสเหรียญรุ่นอุดมทรัพย์ของวัดท่าสะแบงในปีที่ผ่านมา เรื่องมวลสารนี่น่าจะเยอะที่สุดในชีวิตแล้วเท่าที่ผมเคยเห็นมาครับ แต่ในรุ่นนี้ทางมาดามเดียคอนเฟิร์มเองเลยนะครับว่าจะสุดกว่ารุ่นก่อนมาก เดียมีร้านอยู่ที่พันทิพย์ใช่ไหมคะ ครับ จากรุ่นที่แล้วเนี่ยพอเราสร้างไปเนี่ยเราไม่ได้ตั้งตัวเลย พอเราสร้างปุ๊บเนี่ยเซียนในพันทิปอะทั้งหมดอะเขาก็จะเอาเหรียญที่สึกอะ ครับ มาขายบ้างมาให้เราบ้าง โอ้ยมาดามสร้างมาก็ให้บ้างอะไรอย่างเงี้ย ครับ คือหลังจากนี้ก็เลยมีเยอะมาก ฮะ ยิ่งแล้วก็รุ่นเนี้ยพิเศษกว่ารุ่น ครับ ที่แล้ว เพราะว่ารุ่นที่แล้วอะมีเบญจเนื้อผงก็คือเบญจภาคี ครับ แต่อันเนี้ยจะมีเบญจภาคีเนื้อผง เนื้อเหรียญเบญจภาคีเนื้อชิน แล้วพระเก่าๆที่1,200 ปี 700 ปี 800 ปีทราวดีมีหมด โอ้โห นะแล้วก็ที่สำคัญเลยคือพระเกจิทั้งหมด 77 จังหวัดครบทุกภาคทุกจังหวัด พี่เดียใช้คำว่า 77 จังหวัด ใช่ค่ะ ครบหมดเลย รุ่นแรกหลวงพ่ออี อ๋อ หลวงพ่อเต๋ ครับ มีหมดเรื่องมวลสารเนี่ยอยากจะบอกเลยว่ารุ่นเนี้ยพลาดไม่ได้จริงๆ พี่เดียนิดนึงวันนี้ที่มาเนี่ยนำรูปแบบเหรียญมาให้พ่อดูแล้ว มีปรับแก้อะไรบ้างไหมครับ ไม่เลยค่ะ ไม่ต้อง ใจ ไม่ต้องเลยพ่อ ไม่ต้องเลยใจของเราได้แล้ว สำหรับ FC ท่านใดนะครับที่ได้ดูคลิปนี้อยู่ผมบอกได้เลยว่ามวลสารรุ่นนี้สุดยอดกว่าทุกรุ่นแน่นอน ผมถือว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งประวัติศาสตร์ในการสร้างวัตถุมงคลของหลวงพ่อประสูติวัดในเตาแห่งนี้ อย่างเช่นมวลสารที่ได้มาเช่นเหรียญพระสมเด็จบางขุนพรหมที่มีมูลค่าเกือบ100 ล้าน และเหรียญที่คุณผู้ชมเห็นอยู่บนหน้าจอก็จะถูกนำมาเป็นมวลสารในการสร้างพระรุ่นเหนือเมฆในครั้งนี้ อย่างไรแล้วนะครับผมโกบอยคัทก็ขอเชิญชวนท่านผู้ที่มีจิตศรัทธาในวันพุธที่ 28 พฤษภาคมนี้ จะมีพิธีพลีมวลสารศักดิ์สิทธิ์วัตถุมงคลรุ่นเหนือเมฆที่วัดในเตาจังหวัดตรังซึ่งภายในงานจะมีเหล่าเซียนพระมากมายอินฟลูเอนเซอร์ดาราอาทิเช่นหนุ่มสอนรามเทพิทักษ์คุณเป้อารักษ์เก่งเมทัศน์รวมถึงคุณอ้วนรังสิตก็มาในครั้งนี้ครับ ใครที่เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อประสูติวัดในเตาหรือเป็น FC ของแต่ละท่านที่มาในงานในครั้งนี้ ก็สามารถเข้ามาร่วมงานใกล้ชิดกระทบไหล่เหล่าบรรดาดาราและอินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลาย ผมถือว่าพิธีมหามงคลในครั้งนี้ ท่านไม่ควรพลาด แล้วพบกันในวันพุธที่ 28 ที่วัดในเตาครับ